วัสดีครับคลิปนี้พามาชมบรรยากาศที่ชายหาดพัทยานะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับคลิปนี้ผมมาถ่ายวันที่14เมษายนนะครับทุกคนพามาเดินชมบรรยากาศนะครับตรงริมชายหาดนะครับบริเวณนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับแยกพัทยากลางนะครับตรงลานกิจกรรมตรงนี้นะครับเห็นอยู่ด้านหน้าก็เป็นชายหาดนะครับชายหาดพัทยานะก็วันนี้น้ำลดลงเยอะครับหาดพัทยาตรงนู้นที่เห็นนะครับน้ำลดลงไปตรงนู้นเลยนะครับลงไปลึกเลยคนก็ลงมาเล่นน้ำกันเยอะครับอากาศร้อนครับตรงบริเวณถนนก็รถก็ไหลเรื่อยๆครับผมก็มีคนมาเล่นน้ำกันบ้างแล้วนะครับตรงบริเวณชายหาดเนาะตอนนี้ก็แดดร้อนครับคนก็มาที่หาดกันเยอะนะแต่ไม่มีที่นั่งนะครับไม่มีที่นั่งนะเพราะว่าไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับแดดร้อนครับไม่มีร่มนะครับผมส่วนมากก็จะเอาเสื่อเอาเก้าอี้มากางกันเองนะครับส่วนบริเวณที่เป็นร่มเป็นเตียงที่ของผู้ประกอบการก็คนก็นั่งเต็มนะครับส่วนมากที่เดินผ่านมาก็เห็นคนนั่งเต็มหมดเลยครับบรรยากาศก็ดูคึกคักดีครับตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรมพัทยากลางนะครับผมตรงชายหาดนะครับบรรยากาศบนท้องถนนก็รถไหลเรื่อยๆนะทุกคนนี่อันนี้เป็นแยกพัทยากลางนะครับมาจากพัทยากลางนะเดี๋ยววันนี้จะพาเดินไปที่หน้าห้างเซ็นทรัลนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตรงบริเวณหน้าห้างกันจะมีความคึกคักมากน้อยที่ไหนนะครับเพราะว่าคนเริ่มมาเล่นน้ำกันโซนนี้เยอะนะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามนะครับเนี่ยเวลาประมาณบ่ายสามนะบ่ายสามนิดๆนะครับนี่ก็หน้าซอย7ซอย8ครับก็เล่นมาตั้งแต่วันที่11 12นะครับผมตรงบริเวณนี้นะก็ดูคึกคักดีครับด้านนู้นสำหรับพัทยาก็จะมีงานวันไหลนะครับวันที่19นะครับ18นาเกลือนะครับผมก็ไหลต่อกันมานะครับ18 19นะครับก็ส่วนการจัดงานเขาก็จะจัดบริเวณนี้นะครับลานกิจกรรมพัทยากลางนะครับเป็นหลักนะครับหรือว่าเป็นเซ็นเตอร์ของการจัดงานวันไหลนะครับผมอันนี้ก็หน้าซอย7ครับดูคึกคักดีเดินกันต่อครับผมชมบรรยากาศกันเรื่อยๆนะก็คลิปที่แล้วผมขี่มอเตอร์ไซค์นะครับก็พาไปชมบรรยากาศตรงซอย6นะครับแล้วก็ซอย7ซอย8นะครับก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาเดินนะครับเดินจะได้ชมกันแบบถนัดก็หน้าบริเวณซอย8นะครับผมหน้าซอย8เล่นกันคึกคักสนุกสนานครับบรรยากาศคึกคักดี
ร้อนๆอย่างนี้ครับเล่นน้ำก็สบายเลยครับผมสดชื่นครับนักท่องเที่ยวก็มีความสุขกันนะครับสนุกสนานกันบรรยากาศคึกคืนคึกคักดีครับผมคนก็ออกมาเดินกันเต็มนะครับตรงบริเวณทางเดินนะครับชายหาดนะครับก็ดูพลุกพล่านดีครับ วันนี้ก็ต้องเตยมาด้วยครับผม จริงๆตั้งใจจะพาต้องเตยมาเล่นน้ำทะเลด้วยนะครับแต่ตอนนี้อากาศยังร้อนอยู่ก็เลยว่าจะพามาเดินในห้างเซ็นทรัลก่อนนะครับรอบรรยากาศตกเย็นๆแดดร่มๆกว่านี้นะครับถึงจะพาลงมาเล่นที่น้ำทะเลนะครับก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศตรงบริเวณแถวๆนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลบีชนะครับรู้สึกว่าข้างล่างเขาจะมีตรงลานหน้าห้างน่าจะมีคอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนเดินเข้าไปชมนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะข้ามไปยังห้างเซ็นทรัลบีชนะครับค่ะอันนี้ก็เป็นลานคอนเสิร์ตลานกิจกรรมหน้าห้างนะครับเซ็นทรัลรู้สึกว่ากำลังตอนนี้น่าจะเป็นซาวด์เช็คของนักดนตรีอยู่นะครับน่าจะเริ่มเล่นกันตอนเย็นนะครับไปลูกป่ะตอนนี้เราก็เข้ามาในบริเวณห้างแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม